우리 오늘 신앙 고백하도록 하겠습니다. ค่ะเดี๋ยวให้เราสารภาพแห่งความเชื่อด้วยกันนะคะ 오늘은 요한복음 6장 68절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하고 확신하도록 เรา 하겠습니다. จะยืนยันนะคะและสารภาพของเราสารภาพแห่งความเชื่อของเราด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อที่68ด้วยกันนะคะ 시몬 베드로가 대답하되 주여 영생의 말씀이 계심에 우리가 누게로 가오리이까. มี 아멘. ถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์อาเมน 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ให้ 바랍니다. เราทักทายคนข้างๆของเราด้วยกันนะคะ 하나님은 당신에게 영생을 พระเจ้า 주셨습니다. ได้มอบชีวิตนิรันดร์ให้กับคุณพระเจ้าได้มอบชีวิตนิรันดร์ให้กับคุณอาเมน 여러분 영생은요 천국에서 영원한 시간을 갖는 거예요. การมีชีวิตนิรันดร์ก็คือการที่เราได้รับเวลาที่เป็นนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์ 더 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้น 천국에서 영원한 시간만 있는 것이 아니라 เราไม่ได้มีแค่เวลาอันเป็นนิรันดร์ที่บนแผ่นดินสวรรค์ 그 시간 속에서의 우리의 삶의 질입니다. แต่มันก็คือทางค่ะของเส้นทางในชีวิตของเราที่นั่นหรือคุณค่าของชีวิตของเรา 다시 말하면 이 땅에서 살던 삶과는 그 질이 다른 거예요. ก็คือคุณค่าที่เราใช้ชีวิตในโลกกับคุณค่าที่อยู่บนแผ่นดินสวรรค์นั้นต่างกันนั่นเอง 거기에는 완전한 기쁨이 있고 완전한 즐거움이 있고 완전한 풍부함이 있는 เพ 곳이에요. ราะว่าในที่นั่นค่ะเป็นที่ที่มีทั้งความปิติยินดีความสนุกที่แท้จริงและความบริบูรณ์ที่แท้จริงอยู่ที่นั่น 그래서 우리의 믿음은요 영생에 대한 นั้น 믿음입니다. ความเชื่อของพวกเราค่ะจึงเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ 그래서 우리 신앙생활의 배경이 영생이요 오늘 우리의 힘이 되는 것이 바로 영생입니다. งั้นสิ่งที่เป็นกำลังนะคะในการดำเนินชีวิตของเราในโลกใบนี้ก็คือชีวิตนิรันดร์และสิ่งที่เป็นกำลังให้กับเราในวันนี้ก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเอง 그 영생은 하나님과 하나님이 보내신 그리스도 안에 있습니다. แล้วชีวิตนิรันดร์นี้นะคะมีอยู่ในพระเจ้าและมีอยู่ในพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าส่งมา 그걸 우리가 어떻게 이해할 수 있느냐? งั้นเราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ยังไง 여러분들이 영과 진리로 예배할 때 ตอนที่เราถวายนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง 그 성령과 진리가 저와 여러분들로 하여금 깨닫게 하시는 거예요. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ความจริงนั้นจะทรงทำให้เราตระหนักได้ 그래서 오늘 드려지는 이 예배가 งั้นก็ขอให้การนมัสการในวันนี้ 참으로 한 주간 여러분들의 삶 속에 기억이 되는 예배가 되시기를 예수 그리스도 이름으로 จะ 축복합니다. เป็นการนมัสการที่หลงเหลืออยู่ในความทรงจำของเราตลอดทั้ง1สัปดาห์นะคะขออวยพรทุกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ 네, 오늘 제목이 에덴의 사람입니다. ค่ะหัวข้อในวันนี้ของเราคือชาวเอเดนนะคะหรือว่าคนแห่งเอเดน 여러분 에덴은 기쁨, 즐거움, 환희 그 자체입니다. เอเดนเนี่ยหมายถึงความปิติยินดีสนุกแล้วก็สุขใจ 우리한테는 에덴이 필요하고요. ฉะนั้นพวกเราจำเป็นที่ต้องมีเอเดน 그 에덴을 영원히 소유하기 위해서는 에덴 동산이 필요한 거예요. แล้วเพื่อที่จะให้เอเดนนั้นมีค่าไปจนถึงนิรันดร์พระเจ้าถึงสร้างสวนค่ะที่เป็นสวนเอเดน 에덴은 기쁨, 즐거움이라 했습니다. เอเดนคือความปิติยินดีนะคะความสนุกแล้วก็ความสุขใจหรือความสุข 동산은요 그 에덴을 보호해주고 구별해주고 안전하게 지켜주는 거예요. แล้วสวนก็คืออะไรก็คือที่ที่ทำการปกป้องค่ะเป็นขอบเขตให้แล้วก็ทำให้เอเดนนั้นปลอดภัย 그래서 저와 여러분들의 삶이 นั้นชีวิตของพวกเรา 에덴 동산에서의 삶이 되셔야 됩니다. จะต้องมีชีวิตที่เป็นแบบสวนเอเดน 그래서 서론적으로 먼저 에덴의 법에 대해서 말씀을 드리면요. งั้นในบทนำนะคะเรามาพูดถึงเรื่องของกฎของเอเดนก่อน 에덴에는 세 가지 법이 있어요. ในเอเดนค่ะมีกฎทั้งหมดอยู่3ข้อ 첫 번째가 뭐냐? กฎข้อแรกคืออะไร 선악과 언약입니다. ก็คือกฎที่เป็นพระสัญญานะคะของผลรู้ดีรู้ชั่ว 이 선악과 언약은요. แล้วผลพันธสัญญาของผลรู้ดีรู้ชั่วนี้ 하나님이 인간과 맺은 최초의 언약이에요. เป็นพันธสัญญาแรกเลยค่ะที่พระเจ้าทรงทำกับมนุษย์ 선악과를 따먹는 날엔 정령 죽으리라 했기 때문에 이 언약을 행위 언약이라고 합니다. แล้วพระเจ้าได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะวันใดที่เจ้ากินผลในการรู้ดีรู้ชั่วนั้นเจ้าจะต้องตายแน่นั่นมันก็คือพันธสัญญาแห่งการกระทำนั่นเอง 감사한 것은요. แต่เรื่องที่น่าขอบคุณก็คือ 피조물들 중에 유일하게 아담을 언약의 대상으로 삼은 거예요. ในบรรดาสิ่งทรงสร้างค่ะมีเพียงแค่สิ่งทรงสร้างเดียวเท่านั้นที่พระเจ้าทำให้เป็นเป้าหมายของการสัญญานั้นก็คืออาดัม 전에도 말씀드렸지만 이 아담은 ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าอาดัมคนนี้ 아담의 개인 이름이기도 하지만 우리 각자 사람을 의미하는 거예요. อาจจะหมายถึงชื่อของคนเป็นบุคคลด้วยแต่ความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือเล็งถึงพวกเราด้วยที่เป็นมนุษย์ 우리 사람들에게도 이 선악과 언약은 유효한 겁니다. งั้นเหมือนกับพันธสัญญานี้ค่ะพระเจ้าก็ทรงมอบให้กับพวกเราที่เป็นมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน 저와 여러분들이 이 하나님과 언약을 맺은 아담을 잘 알게 되면 งั้นถ้าเกิดว่าเรารู้จักนะคะอาดัมเนี่ยผู้ที่พระเจ้าทรงทำสัญญาด้วยเป็นอย่างดี 두 번째 아담인 그리스도도 우리가 더 잘 알게 돼 있어요. เราก็จะรู้จักอาดัมคนที่2ค่ะที่เป็นพระคริสต์ได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน 성경은 아담을 뭐라고 표현하느냐? ซึ่งในพระคัมภีร์นะคะพูดถึงอาดัมว่ายังไง 오실 그리스도의 표상이라 그랬어요. ว่าเป็นสัญลักษณ์ค่ะของพระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมา
여러분 우리가 아담 한 사람을 인해서 죄가 들어왔다 그랬습니다. งั้นเหมือนที่เรารู้กันนะคะว่าผ่านทางอาดัมคนเดียวเนี่ยคนแรกทำให้บาปเข้ามาในโลก 지난주에 우리가 고백했죠. 베드로의 고백처럼 우리는 죄인입니다. ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้สาภาพไปแล้วนะคะเหมือนคำสาภาพของเปโตรที่ว่าเรานั้นเป็นคนบาป 죄인임이 고백이 될 때 เมื่อเราสาภาพว่าเราเป็นคนบาป 그 죄인을 위해서 오신 그리스도가 믿어지게 되는 เรา 겁니다. ก็จะสามารถเชื่อในพระคริสต์ผู้ที่เสด็จมาเพื่อคนบาปอย่างเราได้ 그래서 우리가 첫 번째 아담을 통해서 죄를 알고 งั้นผ่านทางอาดัมคนแรกค่ะเราได้รู้จักบาป 두 번째 마지막 아담을 통해서 구원을 받은 거예요. แล้วผ่านทางอาดัมคนที่สองหรืออาดัมคนสุดท้ายนะคะเราได้รับความรอด 그래서 이 선악과 언약은 พันธสัญญาแห่งการกระทำ 저와 여러분들이요 마음속에 정말 담아야 되는 หรือ 언약입니다. พันธสัญญาของผลในการรู้ดีรู้ชั่วเราจะต้องเก็บเอาไว้นะคะเก็บไว้ในใจของเรา 두 번째는요 결혼법이에요. อย่างที่สองคือกฎของการแต่งงาน 아담과 하와가 최초에 결혼을 한 거예요. อาดัมกับเอวาค่ะเป็นคู่แต่งงานคู่แรกของโลก 그것은 아담과 하와의 결혼으로 끝나는 것이 아니라 แล้วการแต่งงานนี้ไม่ได้จบลงแค่เป็นการแต่งงานของอาดัมและเอวา 지금 우리가 교회와 그리스도와의 관계를 깨닫게 하는 거예요. แต่มันเป็นการแต่งงานที่ทำให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพระคริสต์กับพวกเราที่เป็นคริสตจักร 그건 그리스도가 우리들의 신랑이 되고 우리는 그리스도의 신부가 되는 것을 의미하는 겁니다. นั่นมันเป็นการเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้าบ่าวของเราและเรานั้นเป็นเจ้าสาวของพระองค์ 결혼이 왜 중요하냐면요. การแต่งงานทำไมถึงสำคัญ 그 결혼을 통해서 가정이 이루어지는 거예요. เพราะว่าผ่านการแต่งงานนี้ค่ะทำให้เกิดการสร้างครอบครัว 그 가정을 통해서 후대들이 나오는 거예요. แล้วผ่านทางครอบครัวทำให้เกิดรุ่นหลังต่อมา 그래서 결혼이 굉장히 중요한데 사실은 결혼이 뭔지 잘 이해를 못하고 대부분의 사람들이 결혼을 하지요. จริงๆการแต่งงานนั้นสำคัญมาก แต่ผู้คนส่วนใหญ่ค่ะแต่งงานโดยที่ไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักการแต่งงาน 결혼은 이 땅의 관계 중에서 가장 가까운 관계가 맺어지는 거예요. การแต่งงานมันก็คือความสัมพันธ์ค่ะที่ใกล้กันมากที่สุดเลยค่ะในโลกนี้ 우리 인간은 당연히 하나님과의 관계가 먼저 있어야지요. แน่นอนมนุษย์เราจะต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้ามาก่อน 근데 이 땅에서의 사람과 사람과의 관계 중에 가장 가까운 관계가 แต่ 결혼입니다. หนึ่งในความสัมพันธ์ในโลกใบนี้ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของการแต่งงาน 이 결혼은요. แล้วการแต่งงานนี้ 아담과 하와의 결혼은 การแต่งงานของอาดัมและเอวา 단순한 결혼만을 의미하는 것이 ไม่ 아니에요. ได้แค่พูดถึงการแต่งงานธรรมดาทั่วไป 거기서 แต่ในที่นี่ 예수님의 초림과 재림에 대한 부분도 나오는 거예요. มีส่วนที่เกี่ยวกับการเสด็จกลับมาครั้งที่หนึ่งกับการกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ด้วย 그래서 이따가 우리가 오후에 때는 그 부분에 대해서 좀 말씀을 드리도록 하겠습니다. เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายนะคะรอบที่สองเดี๋ยวเราจะมีการพูดรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ 그래서 여러분들이 꼭 결혼에 대해서 이해를 하시고 주변 사람들한테 이해를 시켜야 되는 것이 뭐냐면요. งั้นอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะคะในการแต่งงานและอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องให้ความเข้าใจกับผู้คนอื่น 결혼은 지금까지의 모든 관계를 뛰어넘는 게 결혼이에요. ๆ การแต่งงานค่ะคือการที่ก้าวข้ามทุกความสัมพันธ์นั่นเองหรือแซงหน้าทุกความสัมพันธ์ที่เราเคยมี 수십 년 동안 나를 낳아주시고 키워주신 부모를 뛰어넘는 거예요. เป็นความสัมพันธ์ที่แซงค่ะความสัมพันธ์ของพ่อแม่เราที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว 같은 형제 자매로 살던 그 형제 관계를 뛰어넘는 것이 เป็นความ 결혼이에요. สัมพันธ์ที่แซงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่น้องของเราที่อยู่ร่วมกันมาตั้งนาน 그래서 그 관계를 유지하려면 แล้วถ้าเราต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ 육신을 떠나라는 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าให้เราออกจากการอยู่ในแบบเนื้อหนังนะคะความสัมพันธ์เนื้อหนัง 새로운 관계를 갖기 위해서 옛날 관계를 떠나야 되는 거예요. แต่เพื่อที่เราจะเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ เราจะต้องออกจากความสัมพันธ์เก่าของเรา 다른 말로 하면 독립해야 되는 หรือถ้า 겁니다. พูดใหม่อีกทีหนึ่งก็คือต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้แล้วต้องออกมา 육신적인 독립이 아닌 생각과 삶이 독립이 돼야 되는 거예요. ไม่ใช่เป็นการที่ยืนได้ด้วยตัวเองแบบฝ่ายเนื้อหนังเท่านั้นนะคะแต่หมายถึงการใช้ชีวิตกับเรื่องของความคิดของเราต้องสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว 이 땅의 문제가 뭐냐? แต่ปัญหาของโลกใบนี้คืออะไร 그 관계의 질서가 무너진 거예요. ความสัมพันธ์นี้ค่ะระเบียบของความสัมพันธ์นี้พังลง 지금까지 부모와 형제가 가까웠던 그 관계가 ความสัมพันธ์ที่เคยความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพ่อแม่และพี่น้อง 그것보다 더 가까워진 결혼 관계 앞에서 떠나야 되는 거예요. จริงๆแล้วความสัมพันธ์เหล่านี้เมื่ออยู่ต่อหน้าความสัมพันธ์ของการแต่งงานเราจะต้องออกมาค่ะต้องจากออกมาจากความสัมพันธ์เหล่านี้ 그래서 그것이 안 되는 것이 이 땅의 문제입니다. แต่การที่มันไม่เป็นแบบนี้นั่นแหละคือปัญหาของโลก 그것을 마치 다른 말로 비교하면요. หรือถ้าให้เปรียบเทียบค่ะเป็นอีกคำหนึ่ง 많은 사람들이 지금까지 우상을 섬겼어요.
ผู้คนจำนวนมากมายนมัสการรูปเคารพมาจนถึงทุกวันนี้ 우상과의 관계를 갖고 살았어요. ใช้ชีวิตอยู่สนิทสนมกับรูปเคารพมานาน 그러다 어느 날 복음을 만납니다. แต่อยู่มาวันหนึงกลับได้พบกับข่าวประเสริฐ 지금까지 오랜 세월 우상을 섬겼던 관계에서 จากความสัมพันธ์ที่เคยสนิทกับรูปเคารพมาเนิ่นนาน 복음과의 관계가 แล้วพอกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวประเสริฐ 이렇게 적용이 체질이 잘 안 되는 거지요. อุปนิสัยของเรามันไม่ค่อยตามในเรื่องของความสัมพันธ์กับข่าวประเสริฐ 우리가 우상을 섬기다가 복음을 만나면 ถ้าเรานมัสการรูปเคารพอยู่มาวันหนึงเรามาเจอกับข่าวประเสริฐ 과감하게 우상을 떠나야 됩니다. เราต้องออกมาจากรูปเคารพนั้นยังไงก็ต้องออกมา 우리가 지금까지 부모와 형제 간의 관계를 งั้นจนถึงตอนเนี้ยที่เรามีความสัมพันธ์กับพ่อแม่ของเราหรือกับพี่น้องของเรา 떠난다는 건 버리려는 것이 เรา 아니에요. ต้องออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราทิ้งนะคะ คือ ไม่ใช่ทิ้ง 그런 관계가 우선이 돼야 แต่หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของการแต่งงานของเราต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก 과거의 그 관계가 더 지속되고 더 좋아질 수 있다는 ความ 겁니다. สัมพันธ์ในอดีตของเรามันถึงจะต่อเนื่องได้แล้วมันถึงจะดีขึ้นได้จริง 그래서 여러분이요 이 결혼법이 무엇인지를 알아야 ๆงั้น 돼요. ทุกท่านต้องเข้าใจกฎของการแต่งงานว่าคืออะไร 세 번째는 ต่อมาอย่างที่ 3 안식법입니다. ก็คือกฎของสบาโต 안식법이 뭐냐? กฎของสบาโตคืออะไร 창조의 완성이에요. ก็คือความสำเร็จหรือความสมบูรณ์ของการทรงสร้าง 6일 동안 하나님은 세상과 인간을 창조하시고 พระเจ้าได้สร้างโลกแล้วก็สร้างมนุษย์มาแบบ6 วัน 그 창조가 완전하고 영원하다는 사실을 증거하는 것이 7일째 안식하신 그 안식법입니다. ในกฎของวันสบาโตนะคะหรือวันที่ 7 นั่นเองคือสิ่งที่เป็นพยานที่ยืนยันว่าการทรงสร้างของพระองค์นั้นสำเร็จและสมบูรณ์แล้ว 이 안식을 통해서요 แล้วผ่านทางสบาโตนี้ 아무것도 없던 무에서 유를 창조하신 하나님의 증거를 보게 하신 거예요. พระองค์ได้สำแดงหลักฐานของพระองค์ค่ะที่เป็นพระผู้สร้างที่พระองค์ทรงสร้างจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยให้มามีอยู่ 이 안식을 통해서요 แล้วผ่านทางการสบาโต 하나님이 만드신 그 피조물에 대해서 끝까지 책임을 지신다는 사실을 믿는 겁니다. เป็นการเชื่อค่ะว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งพระองค์จะทรงรับผิดชอบสรรพสิ่งเหล่านั้น 그 증거가 뭐냐? หลักฐานพยานคืออะไร 하나님이 여러분들을 부르셔서 คือพระเจ้าเรียกพวกเรามา 영광을 받으셨어요. รับเกียรติ 우리가 지금까지 จนถึงตอนนี้ 기도도 드리고 찬양도 드리고 เราทำการถวายทั้งคำสรรเสริญทั้งถวายคำอธิษฐาน 지난 한 주간의 모든 영광을 드린 거지요. ถวายเกียรติทั้งหมดตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่ผ่านมาของเราให้กับพระเจ้า 저와 여러분들이 아까 우리 앤 사모님이 기도하신 그 기도 내용대로라면 ก็ถ้าเราได้ฟังจริงๆนะคะถึงเนื้อหาของคำอธิษฐานนะคะของภรรยาศิริบาลแอน 그리고 그 기도 내용이 우리 삶 속에서 성취된다면 และถ้าเกิดว่าเนื้อหาของคำอธิษฐานนั้นสำเร็จในชีวิตของเราจริง 그것이 바로 ๆ 에덴입니다. นั่นแหละก็คือเอเดนแล้ว 우리가요 그 영광을 하나님께 드린 거예요. เราทำการถวายเกียรติเหล่านั้นค่ะให้กับพระเจ้า 그 영광을 받으신 하나님께서 แล้วพระเจ้าผู้รับเกียรตินั้นแล้วเนี่ย 우리에게 지금 말씀을 새로운 말씀을 주시는 ในตอน 거예요. นี้พระองค์กำลังตรัสพระวจนะของพระองค์พระวจนะใหม่ให้กับเรา 한 주간 너희는 에덴의 사람으로 살라. เพื่อที่จะให้เราดำเนินชีวิตเนี่ยให้เป็นชาวเอเดนในตลอดทั้ง1 สัปดาห์ที่จะเข้ามา 그 말씀에 우리가 순종할 때요 แล้วเมื่อเราเชื่อฟังในพระวจนะนั้น 창조의 능력이 나타나는 ฤทธิ์านุ 겁니다. ภาพของการทรงสร้างจะถูกสำแดงออกมา 하나님이 책임지시는 것을 우리가 체험하는 คือ 거예요. เราจะมีประสบการณ์กับการที่พระเจ้าทรงรับผิดชอบเรา 그래서 이것이 바로 안식법이요 และ 예배입니다. นี่แหละก็คือกฎของสบาโตหรือการนมัสการ 하나님은 우리를 말씀으로 창조하셨고 말씀으로 인도하시고 말씀으로 함께 하시는 거예요. พระเจ้าทรงสร้างเราโดยพระวจนะพระองค์ทรงนำเราโดยพระวจนะและทรงอยู่ร่วมกับเราโดยพระวจนะ 그래서 저와 여러분들은 이 에덴의 법을 지켜야 งั้น 됩니다. พวกเราทุกคนถึงจำเป็นที่ต้องรักษากฎของสบาโต 이 에덴의 법 속에 있어야 เรา 됩니다. จะต้องอยู่ในกฎของเอเดน 그걸 놓친 것을 두고 우리가 타락이라는 การ 거예요. ที่เราสูญเสียสิ่งนี้ไปนั่นคือการเสื่อม 여러분 창세기에 성경에 기록된 것으로 끝난 것이 아니라 งั้นจริงๆพระคัมภีร์นะคะไม่ได้จดบันทึกแค่ปฐมกาลแล้วก็จบไป 이 기록된 말씀이 우리의 삶으로 이어져야 되는 แต่พระเจ้า 거예요. ต้องการที่จะให้พระวจนะเนี่ยที่ถูกบันทึกเอาไว้นั้นกลายมาเป็นชีวิตของพวกเรา 또 그 기록된 말씀이 귀에 들리도록 오늘 하나님은 우리를 불러서 다시 새롭게 말씀하시는 แล้ 거예요. วเพื่อที่จะให้หูของเราได้ยินพระวจนะที่พระองค์ทรงบันทึกเอาไว้พระองค์ถึงเรียกเรามาอีกครั้งหนึ่งมาณที่แห่งนี้ 그래서 첫 번째로요 우리가 어떤 사람이냐 생명의 ใน 사람입니다. เนื้อหาข้อที่1เราเป็นใครเราเป็นคนของพระวิญญาณที่มีชีวิต 에덴의 사람이라는 건 다시 말하면 생명의 การ 사람이에요. เป็นคนของเอเดนนะคะหมายถึงใครหมายถึงคนที่มีวิญญาณที่มีชีวิตอยู่ 오늘 성경의 본문에 나오는 말씀입니다. ก็คือพระวจนะหลักนะคะในวันนี้ที่เราได้อ่านไป 하나님은 인간을 창조하셨는데 땅에 흙으로 지으셨어요. พระเจ้าได้สร้างมนุษย์เราขึ้นมานะคะแต่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาจากดินนั่นเองจากแผ่นดิน
전에 제가 말씀드렸죠. 이 땅에는 속성이 있어요. ก่อนหน้านั้นเหมือนอาจารย์เคยพูดไปแล้วนะคะว่าดินเนี่ยมันจะมีลักษณะหรือคุณสมบัติของดินอยู่ 하나님이 창조하신 모든 피조물의 생명이 어디에 있냐? 땅으로부터 나오는 ทุกสรรพ 겁니다. สิ่งทรงสร้างของพระเจ้าค่ะมีชีวิตขึ้นมาจากไหนมาจากดินหมดเลย 여러분 생명이 땅으로부터 나와요. ชีวิตค่ะมาจากดินนะคะทุกคนมาจากแผ่นดิน 하나님이 인간을 땅의 흙으로 만드신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าสร้างมนุษย์โดยแผ่นดินโดยดินเนี่ยคืออะไร 그 땅에 있는 흙 속에 생명이 있기 때문에 เพราะอะไร 그렇습니다. เพราะว่าในดินนั้นค่ะมีชีวิตอยู่ในนั้น 여러분 우리가 다이아몬드를 좋아하지만 다이아몬드에 생명이 있습니까? เราอาจจะชอบเพชรนะคะแต่ว่าในเพชรนั้นมีชีวิตไหมคะทุกท่าน 다이아몬드로는 생명을 만들어낼 수가 없어요. ในเพชรนั้นไม่สามารถสร้างชีวิตได้ 하나님은 이 땅에 땅을 통해서 생명을 나오게끔 만든 แต่ว่า 거예요. พระเจ้าค่ะได้สร้างชีวิตเนี่ยขึ้นมาจากดินนั่นเองมาจากดินมาจากแผ่นดิน 그 땅의 흙 속에 생명이 있고 แล้วในดินนั้นในแผ่นดินนั้นก็มีชีวิตอยู่ในนั้น 그 땅의 흙 속에 사랑이 있습니다. แล้วภายในดินนั้นก็มีความรักอยู่ในนั้น 이 땅의 모든 나쁜 것들을 받아들일 수 있는 것은 땅밖에 없어요. มีเพียงแค่แผ่นดินเท่านั้นเลยที่รับเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่แบบแย่ทุกอย่างของโลกไป 그 땅은 정직한 แล้ว 거예요. ดินนั้นค่ะก็เป็นดินที่ซื่อสัตย์ 콩을 심으면 콩이 나고 팥을 심으면 팥이 납니다. ถั่วก็เป็นถั่วนะคะปลูกถั่วแดงก็เป็นถั่วแดง 그 땅은 겸손해요. แล้วดินนั้นถ่อมตัวค่ะ 그래서 땅 우리 인간을 흙으로 지은 เพราะ 거예요. แบบนี้พระเจ้าก็เลยสร้างเรามาจากดินนั่นเอง 우리가 그 흙의 속성을 갖고 있으면 ถ้าเกิดว่าเรามีคุณสมบัติของดินนี้ 세상에 그 어떤 것보다도 우리가 강한 존재예요. เราจะกลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ 그 땅의 속성을 놓치면 แต่ถ้าเกิดว่าเราสูญเสียคุณสมบัติของการเป็นดินไป 우리는 그 어떤 것보다도 연약한 존재라서 เราจะกลายเป็นตัวตนที่อ่อนแอมากยิ่งกว่าสิ่งใด 성경은 그걸 흙으로도 표현하지만 다른 말로 티끌로도 표현을 하는 ซึ่ง 거예요. ในพระคัมภีร์อาจจะพูดถึงดินด้วยนะคะแล้วในพระคัมภีร์เนี่ยก็ยังบอกอีกคำหนึ่งด้วยคือหมายถึงเป็นฝุ่นนั่นเองเป็นฝุ่นละอองเท่านั้นเลย 근데 그 흙이 흙되기 위해서는 งั้นเพื่อที่จะให้ดินเป็นดั่งดินจริง 우리 힘으로 안 되기 때문에 ๆ โดยกำลังของเรามันเป็นไปไม่ได้ 하나님이 우리에게 생기를 불어넣으신 거예요. พระเจ้าก็เลยต้องระบายลมปราณค่ะของพระองค์เข้ามาในเรา 생기는 이 세상에 만들어 놓은 걸 갖고 주신 것이 아니라 ลมปราณนี้ไม่ได้หมายถึงพระเจ้าสร้างอะไรที่อยู่ในโลกแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นอยู่ในโลกนั้นมาให้กับเรา 하나님이 갖고 계신 하나님의 것을 우리에게 주신 것이 생기예요. แต่ว่าพระเจ้าเอาสิ่งที่มีอยู่ในพระองค์เองต่างหากออกมาให้กับเรานั่นคือลมปราณของพระองค์ 그래서 성경은 뭐라고 얘기합니까? 생명이 된지라. ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรบอกว่ามนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตนั่นเองมีชีวิต 여러분 공식입니다. 공식. เป็นสมการค่ะทุกท่าน 흙 플러스 생기는 생명이에요. ดินนะคะบวกลมปราณเท่ากับวิญญาณที่มีชีวิต 다른 말로 하면 생명은 흙 플러스 생기지요. หรือถ้าเอากลับกันนะคะวิญญาณที่มีชีวิตคืออะไรก็คือลมปราณที่บวกกับดินนั่นเองก็คือกลายเป็นวิญญาณที่มีชีวิต 생명의 사람이라는 건 뭐냐? งั้นการที่เราเป็นคนของวิญญาณที่มีชีวิตเนี่ยหมายถึงอะไร 우리 안에 하나님의 호흡이 살아 있는 หมาย 거예요. ถึงว่าในเราค่ะลมปราณของพระเจ้านั้นขับเคลื่อนหรือเคลื่อนไหวอยู่มีชีวิตอยู่ในนั้น 우리가 육신적인 존재가 아니라 영적인 존재로 살아가는 거예요. คือการที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเนื้อหนังนั่นเองแต่เราใช้ชีวิตแบบเป็นตัวตนทางฝ่ายวิญญาณ 흙 플러스 생기가 돼야지요. นั้นจะต้องเป็นดินนะคะบวกลมปราณ 거기서 생기는 없어지고 แต่กลับกลายเป็นว่ามีแค่ดินแล้วลมปราณก็ไม่มี 흙 플러스 불안, กลายเป็นดินบวกกับความกังวล 흙 플러스 두려움. ดินบวกกับความหวาดกลัว 그러면 어떻게 됩니까? แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเท่ากับอะไรคะ 두려운 사람, 불안한 사람이 되는 คน 거예요. ที่เป็นคนที่ขี้กังวลเป็นคนที่ขี้กลัวก็จะเป็นแบบนั้นไป 여러분 중요한 것은 뭡니까? แต่สิ่งที่สำคัญทุกท่านคืออะไร 정말 이 지구상에 ในโลกใบนี้ค่ะ 나라는 인간이 ตัวตนของเราเนี่ยที่เรียกว่าฉันเนี่ย 흙으로 지어졌다. ถูกสร้างมาจากดิน 거기에 하나님의 생기를 불어넣어 주셨다. แล้วในที่นั่นพระเจ้าระบายลมปราณของพระองค์เข้ามา 그래서 생명이 됐다. กลายเป็นวิญญาณที่มีชีวิต 이 사실을 실제적으로 믿는 사람들이 얼마나 됩니까? ในโลกใบนี้ค่ะมีสักกี่คนกันที่เชื่อในความจริงนี้ 특별히 저와 여러분들이 살고 있는 이 태국 땅에서 โดยเฉพาะประเทศไทยนี้แผ่นดินไทยที่เรากำลังอาศัยอยู่ 이 사실을 믿고 있는 사람들이 คนที่เชื่อความจริงในเรื่องนี้ 얼마나 되느냐 이거예요. มีสักกี่คน 저와 여러분들이 반드시 질문해야 되는 นั่น 내용이 มันคือเนื้อหาที่เราต้องตั้งคำถาม 거기에 대한 답이 분명히 나와야 แล้วเราก็ 됩니다. ต้องมีคำตอบที่ชัดเจนในคำถามนี้ 하나님은 우리를 분명히 생명의 사람으로 만들었는데 พระเจ้าเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าพระองค์ทรงสร้างเราให้เป็นวิญญาณที่มีชีวิต 그래서 에덴에서 삶으로 해서 에덴의 사람으로 พระ 만들었는데 เจ้าได้สร้างให้เราใช้ชีวิตเป็นคนของเอเดนให้เป็นชาวเอเดน
우리가 이 사실을 แต่ความจริงนี้ 잃어버리고 พวกเรากลับทำพลาด 안 믿을 때 ทำให้มันสูญเสียไปแล้วเมื่อเราไม่เชื่อ 우리는 하나님 앞에서 죄인이 되는 겁니다. เราจึงกลายเป็นคนบาปต่อหน้าพระเจ้า 그래서 우리 죽음은요. งั้นสำหรับพวกเราค่ะความตาย 첫 번째 죽음이 있고요. มันมีความตายที่หนึ่ง 날마다의 죽음이 있고요. กับความตายในทุกวัน 두 번째의 죽음이 แล้วก็ 있어요. มีความตายอย่างที่สองนะความตายครั้งที่สอง 그 의미를 아는 사람이요. คนที่รู้จักความหมายเหล่านี้ 흙 플러스 생기는 생명의 사실을 믿는 사람입니다. คือคนที่เชื่อในความจริงนี้จริงๆค่ะว่าดินบวกกับลมปราณคือวิญญาณที่มีชีวิต 저와 여러분들이 그리스도를 만났을 때 งั้นตอนที่พวกเราได้พบกับพระคริสต์ 우리는 그리스도와 함께 십자가에서 죽은 เรา 거예요. ได้ตายแล้วกับพระคริสต์บนไม้กางเขนได้ตายร่วมกับพระองค์ 우리가 그리스도를 만났다는 것은 การที่เราได้พบกับพระคริสต์ 나를 죽으신 그리스도와 함께 나를 십자가에 못 박아야 되는 거예요. หมายความว่าเราตายพร้อมกับพระคริสต์ละเราได้เอาตึงตัวเองเนี่ยบนกางเขนแล้ว 그리고 우리는 날마다 죽어야 되는 거예요. แล้วเราก็จะต้องตายในทุกๆวัน 내가 죽을 수 없기 때문에 แต่เพราะว่าเราตายเองไม่ได้ 그리스도와 함께함으로 เราก็เลยต้องอยู่ร่วมกับพระคริสต์ 그리스도의 죽음이 나의 죽음이 되는 เพื่อ 겁니다. ให้ความตายของพระคริสต์นั้นกลายเป็นความตายของเรา 그때요 แล้วในตอนนั้นแหละ 우리가 육신을 다해서 죽는 두 번째 죽음이 ความตายครั้งที่สองที่เป็นการตายด้านเนื้อหนังของเรา 모든 사람에게는 두려움이지만 สำหรับทุกคนค่ะอาจจะเป็นความกลัว 이 사실을 믿는 แต่ 자에게는 สำหรับผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ 그 죽음이 두려움이 아닌 การตายไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป 안식이 되는 แต่ 겁니다. จะกลายเป็นการพักผ่อนที่แท้จริง 그래서 저와 여러분들이요 생명의 사람이 무엇이라는 건지를 한 주간 묵상해 보셔야 งั้นก็ขอให้ 돼요. เราลองเอากลับไปนะคะใครควรตลอดทั้ง1สัปดาห์ดูว่าการเป็นคนของวิญญาณที่มีชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไง 두 번째는 우리가 어떤 사람이냐? ต่อมาอย่างที่สองเราเป็นคนแบบไหนคะ 우리는 선악과의 เรา 사람입니다. เป็นคนของผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 하나님께서 에덴 동산에 있는 모든 실과는 네 마음대로 하되 선악을 알게 하는 선악과는 따먹지 말라 그랬어요. พระเจ้าบอกไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าผลไม้ทุกต้นเนี่ยในสวนเนี่ยกินได้หมดเลย แต่อย่าแตะต้องแค่ผลของการรู้ดีรู้ชั่วอย่าเด็ดมากิน เพราะว่าวันใดที่กินเจ้าจะตายแน่ 그 선악과를 에덴 동산에 두시고 พระเจ้าก็ได้ให้ผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยอยู่ในสวนเอเดน 그 옆에 생명나무도 같이 두셨다 แล้ว 그랬어요. พระเจ้าก็ได้ให้ต้นไม้ข้างๆของผลแห่งความรู้ดีรู้ชั่วโดยก็คือต้นไม้แห่งชีวิต 우리가 그 생명나무를 어떻게 봐야 됩니까? 어떻게 이해해야 됩니까? แล้วฉะนั้นในเรื่องของต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยเราควรจะมองยังไงแล้วเราควรจะเข้าใจยังไง 생명의 근원이신 창조주 하나님을 바라보는 거예요. เป็นการมองที่พระเจ้าค่ะผู้เป็นพระผู้สร้างและเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตหรือแหล่งชีวิตทั้งหมด 저와 여러분들의 생명이 ฉะนั้นชีวิตของพวกเราทุกคน 하나님이 지어주심으로 인해서 부모를 통해서 나온 거예요. ได้เกิดจากการที่พระเจ้าทรงสร้างค่ะแล้วก็ให้กำเนิดออกมาผ่านทางพ่อแม่ของเรา 그 생명의 근원이 창조주 하나님이라는 เพราะว่า 겁니다. บ่อกำเนิดของชีวิตนั้นของเรามาจากไหนมาจากพระเจ้าผู้เป็นพระผู้สร้าง 그걸 믿는 거예요. การที่เราเชื่อเนี่ยให้เราเชื่อเรื่องนี้ 그걸 믿는 증거가 뭐냐? และหลักฐานที่เราบอกว่าเราเชื่อคืออะไร 그 선악과를 가지고 하나님과 나와의 경계를 이루는 거예요. คือการที่แบ่งเส้นแบ่งค่ะระหว่างเรากับพระเจ้าโดยเอาผลรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยขึ้นมาเป็นเส้นแบ่งเหล่านั้น 나는 하나님 앞에서 영원한 피조물. ต่อหน้าพระเจ้าเราคือสิ่งทรงสร้างนิรันดร์ 하나님은 우리의 영원한 창조주. และพระเจ้าก็ทรงเป็นพระผู้สร้างนิรันดร์ของเรา 여러분 그 관계를 유지할 때 เมื่อเรารักษาค่ะเส้นแบ่งนี้เอาไว้ 아담이 하나님께서 주신 복을 누릴 수 있고 능력을 사용할 수 있는 거예요. อาดัมก็จะสามารถชื่นชมยินดีในพระพรที่พระเจ้ามอบให้ได้ทั้งหมดแล้วเขาก็สามารถใช้ความสามารถหรือฤทธานุภาพที่พระเจ้ามอบให้ได้ 여러분 아담이 아담 되는 방법은 선악과의 사람이 돼야 되는 거예요. วิธีการที่อาดัมจะเป็นดั่งอาดัมได้นะคะก็คือต้องผ่านทางผลรู้ดีรู้ชั่ว 그 얘기는 뭐냐? ซึ่งมันหมายความว่าอย่างไง 그 얘기는 아담으로 끝나는 것이 아니라 우리에게도 적용되는 หมายความ 거예요. ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบที่อาดัมแต่เรื่องนี้สามารถมาปรับใช้เป็นเรื่องราวของพวกเราได้ด้วย 저와 여러분들이 문제 가운데 있고 사건 가운데 있을 때 ตอนที่พวกเราอยู่ท่ามกลางปัญหาหรือเผชิญกับเหตุการณ์ต่าง 그 찾아온 문제와 사건을 ๆ ปัญหาที่เข้ามาเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามา 내가 피조물이 맞다면 ถ้าเรารู้ว่าเราใช่สิ่งทรงสร้างจริง 우린 그걸 창조주한테 맡길 수 있는 믿음이 있어야 ๆ เราก็ 돼요. ต้องมีความเชื่อค่ะที่จะฝากมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระผู้สร้างของเรา 그걸 맡기지 않을 때 แต่เมื่อเราไม่ฝากมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระองค์ 그래서 내가 책임지고 내가 한다고 했을 때 ตอนที่เราพยายามที่จะรับผิดชอบเองพยายามที่จะแก้เอง 그때 우리는 아담이 따먹은 선악과를 따먹은 거랑 똑같은 ใน 겁니다. ตอนนั้นเราก็จะเหมือนกับอาดัมเลยค่ะที่ไปเด็ดผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วมากิน เราก็กินเหมือนกับอาดัม 그래서 그
그 성경에 나오는 그 내 강의 복이랑 연결되는 부분이 뭐냐면요. แล้วมันก็จะมีส่วนที่เป็นพระพรนะคะที่เชื่อมโยงกับแม่น้ำทั้งสี่สายที่กล่าวในพระคัมภีร์ 오늘 본문에 나오는 내 강은 그겁니다. ในเรื่องของแม่น้ำสี่สายนะคะที่ถูกพูดถึงในพระคัมภีร์วันนี้ 그 물이 흐르는 거예요. เป็นการไหลค่ะของสายน้ำ 그 물은 그냥 물이 아니라 แต่น้ำในที่นี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา 에덴 동산으로부터 시작된 เป็นแม่น้ำค่ะที่ไหลโดยเริ่มต้นมาจากสวนเอเดน 그래서 에덴 동산의 모든 실과 나무를 살리는 ก็คือเป็นน้ำที่กอบกู้หรือให้ชีวิตกับทุกสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ในสวนเอเดน 그 물이 네 개의 강으로 흩어진 แล้ว 거예요. น้ำตรงนี้แหละก็แบ่งออกมาไปไหลไปเป็นแม่น้ำสี่สาย 그래서 중요한 건 뭐냐? นั่นสิ่งที่สำคัญคืออะไร 생명을 살리는 그 물은 곧 다시 말해서 생명을 살리는 말씀이라는 거예요. น้ำที่ให้ชีวิตนั่นก็คืออะไรก็คือพระวจนะนั่นเองที่ให้ชีวิต 그래서 저와 여러분들의 삶은요. นั้นชีวิตของพวกเราทุกคน 마음속에 우리의 선악과를 심으셔야 돼요. ในใจของเราต้องมีการปลูกผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วไว้ 날마다 기억하셔야 되는 것이 뭐냐? สิ่งที่เราจะต้องจดจำในทุกๆวันคืออะไร 선악과를 따먹는 날에는 정령 죽으리라. คือคำสั่งที่บอกว่าวันใดที่เจ้ากินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วนั้นเจ้า 여러분 จะต้องตายแน่ 우리가 다음 주에 말씀드리겠지만 선악과를 따먹은 이유가 뭐고 결과가 뭡니까? แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราอาจจะมาดูต่อนะคะว่าเหตุผลค่ะกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่กินผลในการรู้ดีรู้ชั่วนั้นเป็นยังไง 네가 하나님과 같이 되어 거기에 속은 거지 ก็ 않습니까? คือผู้คนเนี่ยถูกลวงใช่ไหมคะถูกลวงว่าเจ้ากินเนี่ยเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า 내 삶을 내가 책임진다고 하는 것 자체가 우리가요 선악과를 따먹는 거예요. การที่เราพยายามที่จะรับผิดชอบชีวิตของเราด้วยตัวเองนั่นแหละคือการที่เรากินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วแล้ว 그래서 우리가 날마다 이 삶 속에 우리 선악과의 말씀을 우리 마음속에 심어야 됩니다. และในทุกๆวันของเราค่ะในชีวิตของเราเราต้องปลูกผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยไว้ในใจของเราเสมอ 그리고 우리는 어떤 사람이 돼야 แล้ว 되느냐? ต่อมาเราต้องเป็นคนแบบไหนอีก 창 가정의 사람이 돼야 เรา 돼요. ต้องเป็นคนของครอบครัวนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาล 창세기는 하나님에 대해서 기록하고 ปฐมกาลเนี่ยได้บันทึกเกี่ยวกับพระเจ้า 이 세상과 인간에 대해서 기록했어요. ได้บันทึกเกี่ยวกับโลกนี้นะคะเกี่ยวกับมนุษย์ 근데 그 중에 핵심이 뭐냐? แต่ใจความหลักเลยที่สำคัญคืออะไร 창세기는 가정에 대한 거예요. ปฐมกาลได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวค่ะ 하나님은 아담과 하와를 통해서 첫 가정을 이루셨어요. ผ่านทางอาดัมและเอวาค่ะพระเจ้าทำให้เกิดครอบครัวแรกของโลก 그리고 노아의 가정을 설명하셨어요. แล้วพระเจ้าก็อธิบายไปจนถึงครอบครัวของโนอาห์ 그리고 아브라함과 이삭과 야곱과 요셉의 가정을 설명하셨어요. แล้วพระองค์ก็อธิบายนะคะไปจนถึงครอบครัวของอับราฮัมนะคะยาโคบนะคะแล้วก็โยเซฟอิสอัคยาโคบแล้วก็โยเซฟ 이 땅의 가정이 얼마나 นั้น 중요합니까? ครอบครัวในโลกใบนี้สำคัญขนาดไหน 여러분 가정이 살아야 사회가 삽니다. ครอบครัวค่ะจะต้องมีกำลังก่อนต้องได้รับการลื้อฟื้นก่อนสังคมถึงจะลื้อฟื้น 가정이 살아야 교회 또한 사는 겁니다. แล้วถ้าเกิดว่าครอบครัวลื้อฟื้นหรือครอบครัวมีกำลังคริสตจักรก็จะมีกำลังก็จะถูกลื้อฟื้นเช่นกัน 여러분 가정이 살아야 나라가 사는 거예요. ต้องเป็นครอบครัวค่ะที่ลื้อฟื้นก่อนมีกำลังก่อนประเทศถึงจะลื้อฟื้นได้ 그래서 저와 여러분들은 งั้นพวกเราทุกคน 창세기로부터 시작된 가정에 대해서 분명히 이해를 하셔야 เรา 돼요. ต้องเข้าใจนะคะเรื่องราวของครอบครัวที่เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมกาลเราต้องเข้าใจอย่างชัดเจน 답이 없는 사람들에게 이 답을 우리는 갖고 있어야 되는 เรา 거예요. จะต้องมีคำตอบนี้ค่ะซึ่งเป็นคำตอบที่ผู้คนอื่นเนี่ยไม่มีเราต้องถือครองเอาไว้ 왜 하나님께서 우리에게 말씀을 ทำไม 주십니까? พระเจ้าถึงตรัสพระวจนะกับเรา 우리 인생의 답이 되고 ก็เพื่อให้พระวจนะเนี่ยเป็นคำตอบให้กับชีวิตเรา 답이 없는 인생을 살아가는 사람에게 답을 주라고 우리에게 주시는 거지 แล้วก็ 않습니까? ให้เพื่อที่จะเอาคำตอบตรงเนี้ยไปให้กับผู้คนอื่นๆที่เขาไม่มีคำตอบเกี่ยวกับชีวิต 그래서 저와 여러분들은요. ฉะนั้นพวกเราทุกคน 우리 개인과 선악과의 그 약속에 대해서 이해가 되셔야 돼요. เราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับสัญญานะคะของผลรู้ดีรู้ชั่วของส่วนตัว 여러분 아까 말씀드렸지만 ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้มีพูดไป 아담은 선택해야 되는 상황이었어요. อาดัมเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือก 에덴 동산의 모든 실과냐 ว่าจะเลือกอะไรจะเลือกผลไม้ทั้งหมดเนี่ยในสวนเอเดน 선악을 알게 하는 선악과 나무냐 หรือจะเลือกต้นที่เป็นต้นไม้แห่งผลของความรู้ดีรู้ชั่วจะเลือกต้นไหน 모든 실과를 마음껏 즐기고 누릴 수 있는 방법은 선악과를 따먹지 않는 방법이었어요. วิธีการที่จะสามารถชื่นชมยินดีค่ะกับการกินผลไม้ทุกอย่างทุกต้นเนี่ยในสวนได้ก็คือการไม่กินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 오직 선택은 그 한 가지였어요. แล้วการเลือกของเขาก็มีเพียงแค่ตัวเลือกเดียวเท่านั้น 근데 결과는 우리가 알다시피 아담은 그 선악과를 따먹었지요. แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนที่ทุกท่านทราบนะคะเขาได้กินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว
근데 그 아담의 후손으로 태어난 우리에게는 무슨 약속을 하신 겁니까? แต่ว่าหลังจากนั้นพวกเราที่เป็นลูกหลานของอาดัมพระเจ้าได้สัญญาอะไรกับเรา 그리스도 한 분을 보내주시고 พระเจ้าได้ส่งพระคริสต์ผู้เดียวให้กับเรา 그 안에 모든 것이 있다. แล้วบอกว่าในพระคริสต์นั้นในพระองค์เนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้น 눈에 안 보이는 모든 것이 있는 그리스도 한 분을 선택할 것이냐? งั้นเราจะเลือกพระคริสต์ไหมที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแม้ตาเรามองไม่เห็น 눈에 보이는 세상의 모든 것을 따라갈 것이냐? 그걸 선택하려는 거예요. กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตาเรามองเห็นในโลกว่ามีทุกอย่างนั้นเราจะเลือกอะไรเราจะติดตามอะไร 여러분 아담은 선악과를 따먹은 결과를 체험하지 못한 상태에서 따먹었어요. สำหรับอาดัมนะคะเขาได้มีประสบการณ์กับการกินผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วโดยไม่ได้มีประสบการณ์กับหลังจากนั้นหรือผลของมัน 근데 우리는 아담의 결과를 알고 แต่ 있습니다. สำหรับพวกเรากลับเห็นถึงผลของอาดัมในสิ่งที่อาดัมทำ 그래서 아담이 받은 복보다 우리가 훨씬 더 많은 복을 받은 นั่น 거예요. หมายความว่าพวกเราได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่อาดัมได้รับ 그래서 우리 개인이 แล้วเราส่วนตัว 선악과에 대한 이해를 분명히 하셔야 ต้องมี 돼요. ความเข้าใจนะคะอย่างชัดเจนเกี่ยวกับผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 그때 우리 가정이요 แล้วต่อจากนั้นครอบครัวของเรา 선악과의 약속 속으로 들어갈 수 있는 겁니다. ถึงจะสามารถเข้าไปอยู่ในคำสัญญาของผลรู้ดีรู้ชั่วได้ 여러분 최소한 우리 한 가정에서요. อย่างน้อยนะคะในครอบครัวของเรา 여러분 결국 가정의 시작은 한 사람으로부터 시작되는 거지 เพราะว่าครอบ 않습니까? ครัวเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนถูกต้องไหม 그러니까 한 사람이라도 งั้นถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่คนหนึ่งคนในครอบครัว 그 가정에서 선악과의 비밀을 아는 자들이 있어야 돼요. ขอให้ในครอบครัวนั้นมีคนที่รู้จักคำสัญญาของผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วนั้นอยู่ในนั้น 그래서 부부 관계가 이루어지고 แล้วมันถึงจะเกิดการสร้างครอบครัวเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคู่สามีภรรยา 그것이 자녀에게로 전달되는 แล้ว 겁니다. ถึงจะมีการส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับลูกหลานต่อไป 더 중요한 것은요. แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น 우리가 가정은 비록 실패했다고 해더라도요. ถึงแม้เราจะบอกว่าครอบครัวนั้นล้มเหลว 우리 개인이 이 사실을 알았다면 แต่ถ้าเกิดว่าส่วนตัวของเราเนี่ยรู้จักความจริงนี้ 우리는 이제 남은 것은 현장에 선악과를 심는 거예요. สิ่งที่เหลืออยู่ของเราก็คือการไปปลูกค่ะผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วในทุ่งนา 현장에 이 사실을 알지 못하는 자들에게 ไปหาผู้คนที่อยู่ในทุ่งนาที่เขาไม่รู้จักความจริงนี้ 내게 주신 비밀을 가지고 그들을 살리는 ถือ 겁니다. ครองความล้ำลึกที่พวกเรามีเนี่ยไปกอบกู้พวกเขา 그래서 결론은 뭐냐면요. นั่นในบทสรุปคืออะไร 오늘 2장 24절에 ในวันนี้นะคะบทที่2ข้อที่ 말씀입니다. 24เป็นพระชนะในข้อที่24นะคะ 아담과 그의 아내 두 사람이 벌거벗었으나 부끄러워하지 아니하였다. ได้บอกเอาไว้แบบนี้นะคะผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่ทั้งสองคนไม่อายกันนะคะในข้อที่25 에덴의 사람은요. ฉะนั้นคนของเอเดนนะคะ 에덴의 삶은요. ชีวิตของเอเดน 부끄러워하지 않는 삶이에요. เป็นชีวิตที่ไม่อายนะคะไม่อาย 그럼 어떻게 하면 우리가 부끄러움이 없는 삶을 살 수 있느냐? ทำยังไงเราถึงจะใช้ชีวิตอย่างไม่อายได้ 첫 번째가 언약 안의 อย่าง 삶입니다. แรกคือเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในพันธสัญญา 언약 안의 삶이라는 것이 뭐냐? การใช้ชีวิตอยู่ในพันธสัญญานั้นหมายความว่ายังไง 우리의 생각이 바뀌고 หมายความว่าชีวิตของเราค่ะต้องเปลี่ยน 우리의 행동이 바뀌면 됩니다. การกระทำของเราก็ต้องเปลี่ยน 그것이 뭐냐? นั่นหมายความว่า 하나님이 우리의 주어가 되는 거예요. หมายความว่าให้ชีวิตของเราเนี่ยมีพระเจ้าเป็นภาคประธานนั่นเองเป็นประธาน 누가복음 18장 27절에 보면요. ถ้าเราไปดูนะคะในพระธรรมลูกาบทที่18ข้อที่27 무릇 사람이 할 수 없는 것을 하나님은 하실 수 있다 그랬어요. ได้บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงทำได้ 이 땅에 우리가 할 수 없는 것들이 너무 จ 많지요. ริงๆในโลกใบนี้มีมากมายหลายสิ่งเลยที่เราไม่สามารถทำได้ 그래서 우리가 주어가 될 수 없는 이유입니다. นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราไม่ควรจะเอาตัวเองเป็นภาคประธานในชีวิตของตัวเอง 하나님은 무엇이든지 하실 수 있기 แต่ 때문에 พระเจ้าค่ะเนื่องจากพระองค์เป็นผู้ที่สามารถทำได้ทุกสิ่ง 하나님이 하신 주어가 되는 것이 우리가요 부끄러움 없이 사는 삶의 방법이에요. เราถึงจะต้องให้พระเจ้านะคะเป็นภาคประธานเนี่ยเป็น subject ในชีวิตของเราเราถึงจะมีชีวิตที่ไม่มีความอาย 여러분 같은 하나님이신 그리스도조차도 하나님이 주어가 되는 삶을 사셨어요. แม้แต่พระเยซูผู้เป็นพระเจ้าเหมือนกันนะคะพระองค์ก็ยังคงใช้ชีวิตให้พระเจ้าพระบิดาเนี่ยเป็นภาคประธานในชีวิตของพระองค์ 요한복음 8장 29절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่8ข้อที่29 나를 보내신 이가 나와 함께 한다 그랬어요. ได้บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะและพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาก็สถิตอยู่กับเรา 그러면서 그 예수님께서 뭐라고 말씀하시느냐? แล้วต่อจากนั้นพระองค์ตรัสอะไรอีก 나의 행동이 늘 그 하나님이 기뻐하시는 그 행동을 했기 때문에 บอกว่าเพราะเราเนี่ยได้ทำตามชอบพระทัยของพระองค์เสมอ
그분이 나를 혼자 두지 아니한다는 거예요. พระองค์จึงไม่ได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพัง 그럼 그리스도께서 무엇을 하신 거냐? นั้นพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทำอะไร 언약 안에 계신 พระองค์ 거예요. ทรงอยู่ในพันธสัญญา 저와 여러분들이 무엇을 하기 이전에 먼저 언약 안에 있는 และก่อน 겁니다. ที่พวกเราจะทำอะไรก็ตามขอให้เราอยู่ในพันธสัญญาก่อน 그것은 모든 것을 하나님으로부터 시작하는 แล้ว 거예요. นั่นแหละคือการที่เราเริ่มต้นทุกสิ่งจากพระเจ้า 그다음에 우리가 부끄러움이 없는 삶은 어떻게 사는 แล้ว 거냐? ต่อมาถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบไม่มีความอายเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน 하나님으로부터 이끌림을 받는 삶을 เรา 사는 ต้องใช้ 거예요. ชีวิตแบบรับการทรงนำจากพระเจ้า 하나님으로부터 이끌림을 받는 삶이 어떤 แล้ว 삶이냐? ชีวิตที่ได้รับการนำจากพระเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตแบบไหน 하나님의 동사 속으로 들어가는 เป็ 삶이에요. นชีวิตที่เข้าไปอยู่ในคำกิริยาของพระเจ้า 하나님이 여호수아에게 말씀하시죠. พระเจ้าได้ตรัสกับโยชูวานะครับ 너와 네 민족이 원하는 곳으로 내가 원하는 곳으로 너는 가라. บอกว่าจงไปในแผ่นดินเนี่ยที่เราปรารถนาให้ท่านทั้งหลายไป 우리가 갈 수 있는 힘이 없는데 하나님께서는 우리 보러 가라고 하시는 ก็ 거예요. เราเองเนี่ยไม่มีกำลังที่จะไป แต่พระเจ้าบอกเราว่าจงไปให้ไป 그럼 우리는 가야 되는데 ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไป 믿음이 없으면 갈 수 없는 แต่เนื่อง 거지요. จากเราไม่มีความเชื่อเราก็เลยไม่สามารถไปได้ 그래서 우리는 성경을 보고 체험하는 เพราะ 겁니다. แบบนี้เราถึงต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็มีประสบการณ์ 여호수아에게 가라 그랬어요. นั้นพระเจ้าบอกแล้วบอกให้โยชูวาเนี่ยไป 그럼 하나님이 어떻게 하시겠다는 거지요? แล้วพระเจ้าทำยังไง 너희가 가라. 그러면 되리라는 거예요. พระเจ้าบอกว่าจงไปแล้วจะเกิดขึ้นจะเป็นไปตามนั้น 하나님이 명령하셔서 가면 ถ้าเราไปตามที่พระเจ้าสั่ง 하나님이 원하는 대로 될 거라는 ทุก 거예요. อย่างก็จะเป็นไปตามที่พระเจ้าต้องการให้เป็น 그럼 내가 원하는 땅으로 네가 가면 그 원하는 땅을 너로 하여금 차지하게끔 해 주신다는 ห 거예요. มายถึงว่าถ้าเราสั่งเนี่ยให้เจ้าไปในแผ่นดินที่เราจะมอบให้กับเจ้าจะเป็นแบบนั้น ถ้าเมื่อไปแล้วพระเจ้าก็จะทำให้เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อเราไปตามที่พระองค์บอก 새로운 지도자가 돼서 두려움에 떨고 있는 여호수아에게 담대하라는 거예요. โยชูวาที่กำลังได้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่กำลังกลัวอยู่ แต่พระเจ้ากลับบอกเขาว่าให้กล้าหาญ 그럼 그 하나님이 그 두려워하지 않도록 해 주시겠다는 거예요. แล้วเพราะอะไรเพราะพระเจ้าทำให้เขากล้าหาญได้นั่นเองทำให้เขาไม่กลัวเขาถึงเป็นแบบนั้นได้ 저와 여러분은 그 말씀을 믿어야 돼요. งั้นพวกเราเองต้องเชื่อในพระวจนะนี้ 가라 그러면 하나님이 되게끔 하시겠다는 거예요. ถ้าพระเจ้าบอกไปนั่นก็แปลว่าพระเจ้าจะทำให้มันเกิดขึ้น 하라 그래서 하면 하시겠다는 ถ้า 거예요. พระเจ้าบอกให้ทำแปลว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำ 그래서 그걸 우리가 행하면 แล้วถ้าเกิดว่าเราทำตามปฏิบัติตาม 하나님이 모든 그 행한 일에 형통하게 하시겠다는 ทุกอย่าง 거예요. ที่เรากระทำหรือปฏิบัติตามพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทำให้สำเร็จตามนั้น 그래서 저와 여러분들이요 งั้นพวกเราทุกคน 마지막으로 부끄러워하지 아니하는 삶은 뭐냐? 우리가 하나님의 목적어가 되는 삶을 사는 ชี 거예요. วิตที่จะไม่อายนะคะในข้อสุดท้ายคืออะไร คือให้เรามีชีวิตที่เป็นภาคกรรมของพระเจ้า 하나님이 우리 인간을 창조하신 목적이 뭐냐? หรือ object นะคะเป้าหมายที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้นมาเพื่ออะไร 우리를 위해서예요. ก็เพื่อเรานั่นแหละ 하나님을 위해서예요. เพื่อพระเจ้า 그럼 하나님을 위할 게 뭐 있습니까? 하나님은 전능하시고 완전하신데 เราทำอะไรเพื่อพระเจ้าได้บ้างทั้งที่พระเจ้าเองสมบูรณ์พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง 결국은 하나님이 일은 뭐냐? งั้นงานของพระเจ้าท้ายที่สุดแล้วคืองานอะไร 우리 인간을 위한 거예요. คือการงานที่ทำเพื่อเรานั่นเองทำเพื่อมนุษย์อย่างเรา 그래서 사무엘 하 7장 10절에서 11절은 뭐라고 말씀하시냐? ถ้าเราไปดูนะคะในพระธรรม2ซามูเอลนะคะบทที่7ข้อที่10 11 내 백성 이스라엘을 위하여 ได้บอกว่าเพื่อประชากรของเราอิสราเอล 이 사람 곧 내가 택한 다윗을 위하여 คนคนนี้ก็คือคนที่เลือกไว้เพื่อดาวิดพงศ์พันธุ์ของเรา 하나님은요 하나님의 일을 하시는데 누구를 위해서 하시느냐? พระเจ้าทำงานของพระองค์ค่ะแต่แท้จริงแล้วพระเจ้าทรงทำเพื่อใคร 하나님이 택하신 민족 이스라엘을 위해서 ทำเพื่อชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกเองนั่นก็คือชนชาติอิสราเอล 하나님이 택한 다윗을 위하여 เพื่อดาวิดผู้ที่พระองค์ทรงเลือกเอง 그 얘기는 นั่น 뭡니까? มันหมายความว่ายังไง 우리를 택하시고 우리를 위해서 하나님은 일을 하신다는 หมายความ 거예요. ว่าพระเจ้าที่เลือกเราค่ะพระเจ้าจะทรงทำการงานของพระองค์เพื่อเราที่พระองค์ทรงเลือก 그걸 체험한 사람이 가장 쉽게 얘기하면 누굽니까? คน 요셉이지요. ที่มีประสบการณ์กับเรื่องนี้พูดง่ายๆเลยคือใครคะคนนั้นก็คือโยเซฟ 요셉은 웅덩이에 빠졌어요. โยเซฟตกลงไปอยู่ในบ่อน้ำ 우물에 빠진 거지요. เขาตกลงไปในบ่อน้ำค่ะ 모든 우물에는 사실 물이 있잖아요. แล้วในความเป็นจริงค่ะพอบอกว่าเป็นบ่อน้ำทุกบ่อต้องมีน้ำ 근데 그 요셉을 갖다가 물에 빠뜨릴까 말까 했습니까?
물에 แล้วคน 던졌잖아요. ที่โยนโยเซฟเนี่ยเขาลังเลหรือเปล่าว่าโยนหรือไม่โยนสุดท้ายไม่โยนอย่างนี้หรือเปล่าไม่สุดท้ายเขาโยนจริงๆแล้วโยเซฟก็ตกลงไปในบ่อน้ำนั้นจริง 결과는 물이 있어야 되는 곳에 물이 없었던 거예요. ๆ แล้วท้ายที่สุดค่ะจากที่จะต้องมีน้ำในบ่อนั้นกลับไม่มีน้ำ 요셉이 노예로 갔잖아요. แล้วโยเซฟก็ไปเป็นทาส 갈까 말까 망설였던 게 아니라 갈 수밖에 없었잖아요. ไม่ใช่ว่าลังเลว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี แต่ว่าเขาต้องไปค่ะไม่มีทางเลี่ยงคือต้องไป 근데 거기서 노예로 살았습니까? แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแบบเป็นทาสหรือเปล่า 주인 보디바를 살렸잖아요. เขากลับกลายเป็นคนที่กอบกู้เจ้านายของเขาเองก็คือโปติฟา 그 요셉이 감옥에 갔어요. แล้วโยเซฟคนนี้ก็ติดคุก 누명을 쓰고 갔어요. ถูกใส่ร้ายก็เลยติดคุก 거기서 재수를 살았습니까? แล้วในที่นั่นเขาใช้ชีวิตเป็นแค่นักโทษหรือเปล่า 거기서 관원장 장관을 เขา 살렸잖아요. กับกอบกู้ค่ะคนที่เป็นพนักงานที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับฟาโรห์ 더 나아가서 바로 왕을 살렸잖아요. แล้วยิ่งไปกว่านั้นอีกเขากับเป็นคนที่กอบกู้ฟาโรห์ 그러니까 바로 왕이 인정을 했잖아요. แล้วฟาโรห์เองก็ยอมรับในตัวโยเซฟ 내가 너보다 나은 것은 보좌뿐. 네가 이 땅의 모든 것은 네가 다 책임을 지고 해라. ให้รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็มีแค่บัลลังก์เท่านั้นที่อยู่เหนือเขาที่เหลือก็คือเขามีอำนาจทุกอย่าง 그걸 전도서 4장 14절에는 뭐라고 기록을 했느냐? ซึ่งในพระธรรมปัญญาจารย์นะคะบทที่4ข้อที่14ได้กล่าวเอาไว้ว่ายังไง 가난한 나라에서 태어나 บอกว่าได้เกิดนะคะในที่ยากจนประเทศที่ยากจน 감옥을 나와 왕이 되었느니라 ออก 그랬어요. มาจากคุกและได้กลายเป็นกษัตริย์ 그건 경제적인 가난함뿐만 아니라 ซึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องของความยากจนทางเศรษฐกิจเท่านั้น 그 삶이 심령이 가난했던 거지요. แต่กำลังพูดถึงชีวิตของเขาต่างหากที่ยากจนทางฝ่ายวิญญาณจิตวิญญาณที่ยากจนนั่นเอง 물이 없었지만 그 웅덩이에 빠졌을 때 그 심령이 어떻겠습니까? เราลองดูถึงใจของเขาสิคะที่ตกลงไปในบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำนั้น 노예로 갔을 때 감옥으로 갔을 때 그 심령이 어떻겠냐고요. ลองนึกถึงใจของเขาสิในตอนที่เขาต้องถูกขายไปเป็นทาส 그 가난한 심령을 체험한 요셉이 왕이 돼야 되는 건 당연한 거예요. โยเซฟเนี่ยค่ะที่มีประสบการณ์กับใจที่ยากจนเนี่ยทางฝ่ายวิญญาณ 그 가난한 심령을 체험하지 못한 사람이 왕이 되니까 문제가 되는 แล้ว 겁니다. เขาต้องเป็นกษัตริย์นั้นเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว แต่การที่ไม่มีประสบการณ์กับใจที่ยากจนแบบนี้แล้วไปเป็นกษัตริย์นั่นแหละคือปัญหา 오늘 하나님은 저와 여러분들에게 뭐라고 말씀하시는 거예요? และในวันนี้พระเจ้าต้องการจะตรัสอะไรกับพวกเรา 에덴의 사람아. พระเจ้าตรัสอะไรกับพวกเราผู้เป็นชาวเอเดน 그럼 즐겁고 기쁘고 행복한 풍부한 삶을 살으려는 บอกว่า 거잖아요. ให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะมีความปิติยินดีสนุกเต็มที่แล้วก็มีความสุขอย่างเต็มที่ 여러분 그렇지만 실제 우리의 삶은 แน่นอนเราต้องเป็นแบบนั้นแต่ความจริงในชีวิตของเราเป็นยังไง 기쁘고 즐겁습니까? เราปิติยินดีไหมเราสนุกหรือเปล่า 풍부합니까? เราพอใจหรือยัง 우리는 그 반대되는 게 너무 많잖아요. มันมีเรื่องที่แบบตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเนี่ยเยอะมากถูกไหม 그런 우리에게 어떻게 기쁘고 즐겁게 살라고 얘기를 แล้ว 합니까? ทำไมพระเจ้ายังคงมาบอกว่าให้เราใช้ชีวิตแบบปิติยินดีสนุกแล้วก็มีความสุข 그래서 결론적으로 저와 여러분들이 진짜 깨달아야 될 게 งั้น 뭐냐? ในบทสรุปนะคะเราต้องตระหนักในเรื่องนี้จริง 우리의 실제 보이는 삶은요. ๆ ว่าชีวิตที่เรามองเห็นชีวิตในความเป็นจริงของเรา 그리스도 안에서 수고한 삶이요 고난 속에요 고통 속의 삶이 될 수 있어요. ชีวิตเราอาจจะอยู่ในการทนทุกข์นะคะความยากลำบากภายในพระเยซูคริสต์ก็เป็นได้ 근데 우리가 진짜 즐거워하는 게 어디에서 즐거워해야 되는 거냐? แต่ในเรื่องของความปิติยินดีของเราเนี่ยมันควรจะอยู่ในที่ไหน 이 세상에서 갖고 있는 것 때문에 풍부해서 기쁘고 즐거운 것이 아니라 ไม่ใช่การมีความสุขหรือการพอใจกับการที่เราได้สิ่งต่างๆ ในโลกไม่ใช่แบบนั้น 그리스도 안에서 수고하고 고난 가운데 기뻐하고 즐거워하는 것이 진짜라는 거예요. แต่การที่เราอยู่ในพระคริสต์เราทนทุกข์เรายากลำบากนั่นแหละจะทำให้เรามีความปิติยินดีและความสุขที่แท้จริง 여러분 예를 들면요. ขอยกตัวอย่างทุกท่าน 여러분들이 결혼식장에 가서 여러분들의 깊은 인생을 깨달을 수가 없어요. ถ้าเราไปในพิธีงานแต่งของเรานะคะตอนที่เรามีความสุขเนี่ยในตอนนั้นเราไม่มีทางที่จะรู้จักชีวิต หรือว่าความลึกของชีวิตของตัวเราได้ 장례식장에 가면 แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพิธีงานศพ 비로소 거기서 ในที่นั่นนะ 아 인생이란 이렇게 허무한 อย่างน้อยเรา 거구나. ก็จะรับรู้ได้ว่าชีวิตมันเป็นเรื่องที่แบบเปล่าประโยชน์ที่ผ่านมาแบบไม่มีอะไร 인생이란 뭐지? แล้วชีวิตคืออะไร 장례식장에 가가지고 우리가 만난 사람들끼리 인생이 뭐지 하고 인생을 깊이 있게 대화를 나눠야지요. เราต้องไปพิธีงานศพค่ะถึงจะไปพูดเรื่องราวของชีวิต แล้วก็พูดถึงความลึกของชีวิตว่าชีวิตคืออะไรก็ไปพูดคุยกันนะที่นั่น 결혼식장 가가지고 แต่พอไปงานแต่ง 그 같이 결혼식 축하하러 온 사람한테 คนที่กำลังมาร่วมพิธีงานแต่งมา 인생이란 뭐지? 인생이 이렇게 허무하지? 그럼 อวยพร 되겠습니까? ให้กับเราแล้วเราก็ไปถามว่าชีวิตเนี่ยคืออะไรทำไมชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าในพิธีงานแต่ง 저와 여러분들이 수고할 때, งั้นตอนที่เราลำบากจริง 고난 가운데 있을 때, ๆ ตอนที่เราอยู่ท่ามกลางความทนทุกข์ 그
그때가 진짜로 우리 인생의 깊이를 아는 ในตอนนั้นแหละ 시간이고요. คือของจริงเป็นเวลาที่เราจะรู้จักชีวิตของเราได้อย่างลึกซึ้งจริง 그때가 진짜 우리의 심령을 그리스도께 의지하는 ๆ 시간이고요. แล้วนั่นเป็นเวลาค่ะที่จิตวิญญาณของเราเนี่ยจะพึ่งพาในพระเยซูคริสต์จริง 결국은 그때가 진짜 하나님과 함께함으로 ๆ แล้วตอนสุดท้ายค่ะในเวลานั่นแหละจะเป็นเวลาที่เราได้อยู่ร่วมกับพระเจ้าจ 그 ริง 하나님을 진짜로 알아가는 ๆ 시간이에요. แล้วเป็นเวลาที่เราจะได้รู้จักกับพระเจ้าจริง 에덴이란 뭐냐? ๆ งั้นเอเดนคืออะไร 다른 말로 하면 시작이에요. ถ้าพูด 하나님의 เป็น 시작. อีกคำหนึ่งก็คือเป็นเริ่มต้นค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของพระเจ้า 하나님은 에덴으로부터 시작하셨어요. นั้นพระเจ้าได้เริ่มต้นค่ะจากเอเดน 그래서 에덴의 사람이라는 건 다른 말로 하면 하나님의 사람일 수도 งั้น 있어요. การที่เราเป็นชาวเอเดนเนี่ยอาจจะเป็นพูดอีกคำหนึ่งก็ได้ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า 그래서 한 주간 저와 여러분들이요. งั้นก็ขอให้เราทุกคนนะคะตลอดทั้ง1 สัปดาห์ 에덴의 비밀을 묵상하시면서 ไปไข้ควรค่ะเกี่ยวกับความล้ำลึกของการเป็นชาวเอเดนหรือเอเดน 에덴에서 แล้วในเอเดน 에덴같이 ให้เป็นเหมือนอย่างเอเดน 에덴으로 살아가는 한 주간이 되시기를 ดังเอเดน 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพรทุก 축복합니다. ท่านนะคะในพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 ใน 감사합니다. ทางร่วมกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리를 다시금 에덴의 사람으로 시작할 수 있는 은혜를 주시니 ขอบพระคุณพระ 감사합니다. องค์ค่ะที่พระองค์ทรงมอบพระคุณให้กับเราที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตโดยเริ่มต้นจากเอเดน 하나님이 원하시는 기쁨과 즐거움 속의 삶이 되게 하여 ชีวิตของเรา 주옵소서. ได้อยู่ในความปิติยินดี และอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า 그 삶이 오직 그리스도 안에 있음을 고백하는 삶이 되게 ข 하여 อชีวิตของเราเป็นชี 주옵소서. วิตที่กล่าวคำสาภาพออกมาว่าชีวิตแบบนี้มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도 이름으로 เราได้ 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซู 아멘. อาเมน